วันนี้เกตเจอร์กับแกบูนะครับ เป็น TNB รีวิวสาขา สาขาไหนไม่รู้เราไม่พูด ไม่พูด เอาเป็นว่าเกตเนที่ของยังไม่มา และพร้อมทำหรูทุกเมื่อ ใช่ ดูรอไปครับอีกชาติหนึ่งนะครับ นะครับจับชื่อเรื่องที่พี่คิวมอไหนพี่คิวอยู่อยู่โกพาราดีนแล้วไม่ได้หยิบมาเอามาอยู่ใช่ไหม อยู่ที่ดาบ เอาวางไว้เลย ด้วยความที่วิคิวขาดแคลนนะครับโอเคตอนนี้จะชึบเหมือนมือที่จั่วเล่นเมื่อกี้เลย คุ้นมาก ไม่เปลี่ยนนะ อยู่ไว้2เปลี่ยน3ครับ ถ้าเปลี่ยนไปก็ไม่รู้จะเปลี่ยนได้อะไรขึ้นมา เปลี่ยนไม่ต้อง3โอเคครับ บอลยิงชุบทอยเต่าเว้ยเรา ทอยเต่าดีกว่า เราอยู่ 15 เราอยู่ใน YouTube แล้วต้องทอยเต่า15เอาใหม่ 1 โอ้ชิวๆแบบนี้20 บาท เชิญ เติมจั่วครับไว้จั่วผ่านเธอจ้า เชิญจั่วพี่คิว เดี๋ยวนะ เล่นมือหางเดี๋ยวมันสั่นหัวมันสั่นถ้ามือห่างจากตัวมันจะไม่สั่น 8,000ดีนะ 8,000เลยครับ เข้ามา ลงสติ๊กเกอร์ ฟอนต์ ผ่านครับ จั่วคุณนี่ผมนี่โจเก่งเหลือเกินครับไปขอ 9,000 บาท เข้าไป ได้ สติ๊กเกอร์ ตีกับ15เขา1ท็อปยิงทิ้งบวกอีก 5,000 เป็นอะไร เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 15 20 23ครับ ผ่าน จั่วไลน์ครบสกิลถูกไหมครับป้าดึงไปเข้าสู่ ในจริงก็เข้ามา มีอะไร เราคิดว่าเก่งแค่ไหน พี่คิว ควิกคิวครับ โม3หยิบ1คีพีจีขี้ขึ้น เฮ้ยเขาหยิบไปกาดว่ะเฮ้ยหยิบไปกาดไว้เฮ้ย คอครับเทคที่1โม2หยิบ1โม2เป็นตัวเองด้วยโหไม่มีเลย คอมโมเก่งนะครับคอมโมเก่งนะครับ ขี้คอ เฮ้ยเขาโถมเก่งจังเขาโถมเก่งจัง 9,000ตีแวนครับ ปล่อยครับปล่อยฮิวพาว 9,000 เอาคนนี้สินะ ที่คนนี้ครับ3โม2รู้จักเพื่อนผมดีครับไปคนนี้ 9,000ตีแวน เข้ามาเลย ขอได้นะ อืม เธอจั่วครับเลยอะไรครับนี่ เก่งจริงๆครับความสามารถส่วนตัวของผู้เล่นเนี่ยตัดเลยครับ คนนี้1คนที่2 Excel 2 ครับช่วยหน่อยเทคเลเปิดมาบอกครับ84จริงๆตัวพอขอฟังนี้นะ12 แวน เสิร์ฟ 12 แวน ปล่อย ฟอนต์คีพลัง ฮิวพาวเวนเอาลิเกอร์
ฮะ ตรงนี้15 25 35 เข้า1จวน1 ห้ากับปล่อย ตรงนี้ ปล่อย 32ผ่านเทิร์น จั่วยี่สิบ อีเก่งจังวะ อ่ะ เขาเรียกว่าเกมแฟร์เกมมาแฟร์เกม เล่นกับแฟร์แบบนี้เล่นกับแฟร์แฟร์ทุกฝ่าย GS ทุกคน ข้อหนึ่งแค่ที่กดเทคคุณพัดโมสี่ คลิปนี้ใช้ได้ คลิปนี้ใช้ได้เลยครับผม สามสี่โมสี่โซมี3จุบ2 ชุบให้ผู้ชมดู ลงครับ เทคมาลง ลงบ้านตัวบัส1เองเหรอ จั่วบวก4,000อยู่ไหน มีไหม ไม่มี ไม่มี ใช้เต่า เอาเต่าไป เอา เอาเต่าทมทรายนะ นี่15 อันนี้มึง บวก5บวก เลย 10 ครับ เราเรียกปกติ เอาพี่เต่าทมทรายไป ทนครับจะเป็น แสดงว่าไม่ค่อยได้ใช้ 15,000อยู่แล้ว ก็ตีนี่หว่า เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ เก็บไว้ก่อน โอเค ดอกกี่ใบ เช็คไปเช็คเลย 1 6 7 8 9 10 11 12 13 14ใบ จะได้วางเลย 14ก็60,000 โอ้โห วางอย่างรุนแรง คือจะบอกว่าไฟมันลงมามันไม่ค่อยเห็นเลย ใช่ แต่มุมผมมาเห็นทุกตัวเลย ใช่เลยครับ อ่ะ22ตีแวน เข้ามาเถอะครับ ลองไดร์2 คีย์ให้ผมดูหน่อย ขี้พลัง แล้วมันมีคีย์จริงด้วย อย่าหน้าเสือเลย ตีครับโม่2ดอกเป็น10แล้วบวก 4,000 แล้วก็โม่อีก2ก็บวก 4,000 นะ เป็น 19 27 27 ใช่ คนนี้บวกอีก ใช่ 15กับหลัง 24เป็นไง15ใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็น 24 32 32 คนนี้ 27 25แล้ว ต้องให้ยังไงก็ต้องให้วะให้คนนี้กับเสร็จทิ้ง 32ครับ โนกาจ้า รีเซ็ตรีไทายจั่วผ่านเทิร์นครับ แซนดอครับเลเปิดนะครับ 6 7 8ไป Excel 2 ดอ1สกิลจ้ากระท็อป normal เบอร์4ทำ2 จังจริงโอ้โหวางนี้วางซะสวยเลย อันนี้เพิ่งคอรอบแรกเนาะ รอบแรกแล้วก็ทำเทควันนี้เข้า1ก็ มันทับที่3มันไม่ได้2 รอบเหรอ เอ๊ะใช่ป่ะ รีบคนนี้ขึ้นเลยไม่วันเปอร์เทิร์น ไม่ถึงเทคแวนทำไปแล้ว2 รอบใช่ไหม ไม่ทำเพิ่งรอบเดียว โอเค อันนี้รอบที่2หมื่นขีด15 คลิกเอาโซคอมาวางวะ อืม ว่าจะวางนี้แล้วลงนี้ทำไมต่อดีวะค่อยๆไล่พลังเดียว17 ตี 10,000 19 ตี 2 เก็บ ไม่ไล่ละทำเทคแป๊บหนึ่งโซบัส1โมท็อปขอทิกเกอร์ล้วน ขอทิกการ์ดเป็นทิกเกอร์ ตรงนี้ 20,000 30,000 35,000 2 คลิก ปล่อยขีดพลังงาน ต้องตีแวนการ์ดโอเค เป็นเรื่องละ15 ปล่อย 22 ตีเรือน
27 ผ่านเทิร์น จั่วกดเทคแวนการ์ดครับโม4ชุบ2ชุบนี่ไปมาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เขาจะตีเราตายอ่ะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 20แล้ว20,000 1คลิ 23 20,000 ขี้ อีกคลิหนึ่งเอาโซคอไปปึ้ง ครั้งนี้อีกมหาศาล ข้างละมหาศาล 100M ไม่ใช่ 23ก็บวกไป 46 46นี่สี่ พอไม่พอ พอไหม พอเลยอ่ะเอาเรียกคิดมาก คอไม่ละพัน ขอเป็นละพันนะ ไป อื้อหือ ตีแว่น อันนี้คนที่สังคลิเอาไปลูกใครจะกล้านะลูก เช็คเป็นวิจิเกอร์ อ่ะ46 58 58ใช่ ใช่56 ปล่อยในทีฮิวพาวไม่ฮิว 58เก็บไปก่อนตัวนี้ตีเสร็จตายตัวนี้เป็น58อันนี้68,000 68,000ขอกราบเท่ากันเลย52,000 72,000 เธอแล้ว สแปมอันดอร์ไลท์เอ็กซ์ทูดอวันเทคไม่ออกคอแต่สเต็ปคันนี้โจมตีเมื่อตีเขาน์เตอร์บันหนึ่งโมท็อปเป็นคลิยัดแถวหน้า3 ตัวบวก 5,000 แล้วก็ยิงทิ้งคนหนึ่งบวก คนนี้ตี12บวกคนนี้ตีอยู่15ไม่ต้องบวกคนนี้19คนนี้โอเค 15ใช่ไหม 15 17 แค่นั้นแหละคนนี้20สกิลสบัดหนึ่งด้านหลังคอทิกเกอร์ล้วน เท่าไหร่นะ 20ขอเป็นทิกเกอร์ล้วนในการการ ขอได้1 ฟอนต์ หิว เฮ้ยเขาเก่ง ขึ้นมาดูละฮิบเบเนีย เขาเก่งมากเลย รู้อยู่แล้วมันเหลืออยู่ทั้ง2 ใบในเด็กอ่ะ ไม่เป็นไร เราถือว่าเราตัดทิกกันไป ไล่ตีไปดีกว่า คนนี้เฮียมัน22คนเลยด้วยว่ะ22 เหลือกี่เวฟเนี่ย 22 หรือถ้านับก็32อันนี้เท่าไหร่32 32 ให้ไปเลย ข้างนั้นครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้19 34 ให้อ่ะ 32 เหลือกี่เวฟตรงนู้นเท่าไหร่ 34 ปล่อยเลย